สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้มาพบกับคุณครูปินที่ราชินคำนะคะจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .6 นะคะตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่บทที่5นะคะ Unit 5นะคะ Watching Birds นะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่องนกใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องนี้เขาก็จะเป็นการใช้โครงสร้างไวยากรณ์ก็คือ present perfect tense นะคะซึ่งคุณครูก็ได้สอนและอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วก็ในห้องเรียนแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการใช้since for นะคะเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ already just never ever และก็ yet นะคะซึ่งเนื้อหามันจะอยู่ในหน้า86ของหนังสือเรียนของเรานะคะแล้วก็วันนี้คุณครูก็จะเอาคลิปวิดีโอนะคะของการสอนของคุณครูนะคะของคุณครูหวานนะคะในYouTube นะคะมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะแล้วก็ได้ฟังแล้วก็ดูวิธีการใช้นะคะของทั้ง6คำนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ฟังคลิปจบแล้วนะครับเราก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า100ถึงหน้า102นะคะซึ่งจะเป็นการทำแบบฝึกหัดครั้งสุดท้ายของบทที่5นะคะก็จะจบบทนะคะแล้วคลิปหน้าเราก็จะขึ้นบทที่6นะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะเปิดไปฟังนะคะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ของคำทั้ง6คำนี้ก่อนนะคะแล้วไปทำแบบฝึกหัดนะคะเราไปดูกันเลยค่ะคำว่า since for already just ever yet ever ไปแล้วเนาะ never นะคะคำเหล่านี้เนี่ยมันใช้ยังไงแล้วก็แปลว่าอะไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะนักเรียนขาคำที่ครูหวานพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะปกติแล้วเนี่ยเราจะนิยมใช้กับ tense ที่เรียกว่าเป็น present perfect tense นะคะก็คือเป็น tense ที่มักจะมีประธานก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่คำว่า have หรือว่า has ตามไปที่เป็นกริยาช่วยมันไม่ได้แปลว่ามีนะคะมันเป็นกริยาช่วยเฉยๆแล้วก็ต้องใส่เป็นกริยาช่องที่3ลงไปปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้โครงสร้างนี้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องหรือว่าเพิ่งจะทำเสร็จแล้วยังไม่ได้ทำนะคะหรือเป็นการถามถึงประสบการณ์นะคะว่าเคยหรือไม่เคยนะคะโอเคเริ่มจากอันแรกกันก่อนเลยค่ะคือคำว่า since เนี่ยนะคะจะแปลว่าตั้งแต่ยกตัวอย่างเช่น we have been together since 1999เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี 1999 แสดงว่าคำว่า since แปลว่าตั้งแต่นะคะโดยจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของเวลาว่าทำสิ่งนั้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันส่วนอันที่2คือคำว่า for คำว่า for เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยเราจะแปลว่าเพื่อหรือแปลว่าสำหรับใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยครูหวานจะแปลว่าครูจะแปลว่ามาได้นะคะก็คือจะให้มันเป็นเหมือนผลรวมของเวลาค่ะเมื่อกี้บอกว่า we have been together since 1999ถูกไหมทีนี้ถ้าสมมติว่าเรานับมาสมมตินะว่าแล้วเราอยู่ด้วยกันมาได้ทั้งหมด15 ปีนะคะ let's say 15 ปีเราก็จะบอกว่า we've been หรือว่า we have been togetherนะคะ for 10 years เราอยู่ด้วยกันผลรวมของเวลาเนี่ยมาได้10 ปีแบบนี้นะคะส่วนคำว่า already จะแปลว่าแล้วนะคะหมายถึงว่าเราทำกริยานั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยที่เราสามารถใส่คำว่า already เนี่ยขั้นกลางระหว่าง have กับช่อง3ก็ได้หรือว่าจะย้ายคำว่า already ไปไว้ท้ายสุดของประโยคก็ได้เช่นอาจจะใช้เป็น I've already read this bookหรือว่า I've read this book already แปลว่าฉันอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วแต่ก็ไม่ได้บอกว่าอ่านจบตอนไหนนะคะ since for already just ส่วนคำว่า just แปลว่าเพิ่งจะแล้วก็จะใช้ในกรณีที่เราเพิ่งจะทำสิ่งนั้นเสร็จยกตัวอย่างเช่น I've just finished my work นะ I've just finished my work หรือว่า he's just called me he's นะคะแล้วก็เป็น just called me แปลว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะโทรหาฉันนะคะอันต่อไปค่ะคือคำว่า yet คำว่า yet นะคะปกติเราจะใช้กับประโยคคำถามหรือว่าปกติก็คือใช้กับประโยคปฏิเสธก็ได้จะแปลว่ายังถ้าสมมติว่าเราเรียนใช้เป็นประโยคปฏิเสธเช่น she hasn't eaten anything yet she hasn't eaten anything yetก็คือหล่อนน่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยหรือสามารถใช้กับประโยคคำถามก็ได้นะคะเพื่อแปลว่าหรือยังยกตัวอย่างเช่น has she left yet has she left yet
หล่อนเนี่ยออกไปหรือยังนะประมาณนี้นะคะต่อไปคือการใช้ ever คำว่า ever เนี่ยนะคะก็จะแปลว่าเคยแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้กับประโยคคำถามซะมากกว่าเช่นคุณเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมยกตัวอย่างเช่น Have you ever been to China Have you ever been to China คุณเคยไปเที่ยวประเทศจีนไหมแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดเราเคยเราก็บอกว่า yes I've been there เฉยๆก็พอไม่ต้อง yes I have ever นะคะเขาก็จะใช้กับประโยคคำถามซะส่วนใหญ่เนาะต่อไปคือคำว่า never คำว่า never เนี่ยแปลว่าไม่เคยเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าฉันไม่เคยไปเที่ยวประเทศจีนมาก่อนเลยเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยคว่า I have never been to China นะคะหรือว่า I've อย่างนี้ก็ได้ I've never been to China แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ค่ะ since for already just ever yet แล้วก็ never ที่ขวานบอกมานี้นะคะยังไงก็ลองเอาไปแต่งประโยคดูก็ได้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังคลิปจบแล้วนะคะก็คงจะเข้าใจนะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเปิดย้อนกลับไปฟังอีกทีนึงนะคะจนกว่าเราจะเข้าใจหรือไม่แน่ใจอะไรตรงไหนนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้ในแชทส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะนักเรียนหลังจากที่จบคลิปไปแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะเตรียมนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า100ถึงหน้า102นะคะแล้วก็ส่งคุณครูนะคะด้วยวิธีการเดิมนะคะจะไลน์เข้าไปในไลน์กลุ่มใหญ่หรือจะส่งมาในไลน์หรือแชทส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะให้นักเรียนทุกคนดูแล้วก็ทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ